เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันเขามีการประกาศรางวัลผู้ที่ใช้ภาษาไทยดีเด่นนะคะหลายคนเลยนะคะขึ้นมารับรางวัลด้วยความภูมิใจค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะน้อมจิตอธิษฐานศิรกรานต์สิ่งศรัทธาเฉลิมพระชนมพรรษาพระผ่านฟ้าทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยใน V Fit นั้นมีอะไร